You can see from the video that our drowning rates in Australia are relatively low, but this has not always been the case. This table shows you drowning in Australia in the 1860s, starting at around 60 per 100,000 population for men, and all the way up to the more recent years. In fact, now our drowning rates are in many cases less than 2 per 100,000 population. เมื่อกี้จะเห็นได้ว่าของประเทศเขาเนี่ยตายทั้งประเทศปีแล้วคือ291 รายนะครับเนาะอันนี้เขาก็จะโชว์ภาพว่าจะเห็นว่ามันไม่ได้เกิดขึ้นโดยอัตโนมัติมันเกิดจากการดำเนินงานนะครับตั้งแต่ปี 1860 มาเนี่ยครับก็พบว่าตอนนั้นเนี่ยอัตราการเสียชีวิตจากการจมน้ำเนี่ยภาพรวมทั้งประเทศนะครับไม่ได้แยกเด็กนะครับก็คือ 60 ต่อแสนประชากรจนถึงปัจจุบันเนี่ยเขาเหลือน้อยกว่า 2 ต่อแสนประชากร But of course, Australia is a very different place to what it was 100 years ago. This table, again from the research that was done out of Victoria, gives you an idea of some of the key events that happened during our history that may have contributed to a reduction in drowning. ซึ่งทั้งหมดที่เกิดขึ้นเนี่ยครับมันก็มีการศึกษาวิจัยนะครับซึ่งทำในเมืองวิกตอเรียของประเทศออสเตรเลียนะครับจะเห็นได้ว่าในช่วง100 ปีที่ผ่านมาเนี่ยมีเหตุการณ์เกิดขึ้นมากมายแล้วก็เหตุการณ์บางส่วนเนี่ยเป็นเหตุสำคัญให้อัตราการเสียชีวิตจากการจมน้ำลดลง Very early in our recent history, there was the development of the point is not working of swimming clubs, followed by the development of life-saving organisations. And through the 1950s, the government invested in national swimming and water safety programs for children. ซึ่งเดี๋ยวรบกวนถามท่านผู้ชมครับขอรีเสิร์ชก่อนครับทางคุณจัสตินเนี่ยบอกว่าในช่วงเริ่มต้นของการวิจัยที่เขาเก็บข้อมูลมาตั้งแต่ปี 1869 นะครับจะเห็นในช่วงสไลด์ตรงอันแรกนะครับจะมีเรื่องของการจัดตั้งสวิมมิ่งคลับขึ้นนะครับสวิมมิ่งคลับเองก็ช่วยส่งเสริมให้เกิดการเรียนรู้เรื่องของวิธีการว่ายน้ำถูกต้องนะครับก็ทำให้คนสามารถว่ายน้ำเป็นและลดการเสียชีวิตได้นะครับ But despite much of this effort and the focus on swimming, it wasn't until the 1980s when the Australian drowning prevention community realised that it had an issue in drowning of very young children. จนกระทั่งแต่ว่ามันก็ลดลงไม่ได้มากเท่าไหร่จนกระทั่งปี 1980 ที่มีการจัดตั้งเรื่องของ Royal Life Saving ที่ดูในเรื่องของการรักษาการจมน้ำอย่างจริงจังจากข้อมูลที่เขาดูเนี่ยทำให้พบว่ามันมีการเสียชีวิตจากการจมน้ำเนี่ยส่วนใหญ่เกิดขึ้นในเด็กเป็นหลัก And you can see from this table that our peak drowning age in Australia is in fact children under the age of 4 years. ครับซึ่งถ้าดูจากรูปนี้เราจะเห็นได้ว่าสาเหตุกลุ่มหนึ่งที่มีการเสียชีวิตจากการจมน้ำค่อนข้างสูงก็คือกลุ่มเด็กอายุน้อยกว่า 4 ขวบไป Drowning of school-aged children, primary and secondary years, is in fact very, very low, but drowning increases rapidly when people become young adults and are more likely to be exposed to recreational swimming and water and other activity risk associated with drowning. จะเห็นได้ว่าในช่วงของเด็กอายุ 5 ขวบจนถึง 17 ปีซึ่งเป็นช่วงอายุที่เป็นในชั้นประถมกับมัธยมเนี่ยจะพบว่าการเสียชีวิตจากการจมน้ำเนี่ยลดลงอย่างมากนะครับเพราะว่าในแบบว่าในนั้นมีเรื่องของสกูลโปรแกรมก็คือเรื่องของโปรแกรมการจัดการในการสอนเรื่องการว่ายน้ำในโรงเรียนนะครับแต่ในส่วนของเด็กที่อายุน้อยกว่า 4 ขวบลงไปเนี่ยเขาบอกว่ามันมีการเสียชีวิตจากการจมน้ำเนี่ยเนื่องจากว่ามันมีกิจกรรมที่เด็กได้เล่นน้ำหรือว่าได้ไปสัมผัสกับน้ำเยอะนะครับก็เลยมีโอกาสในการเสียชีวิตI'd like to talk a little bit about child drowning in Australia, and as you saw from the video, one area of significant risk to drowning in children in Australia is in fact swimming pools in the backyard of people's houses. ซึ่งอันนี้เขาจะขอพูดลงรายละเอียดในกลุ่มของการเสียชีวิตในเด็กอายุน้อยกว่า 4 ปีครับงั้นเขาก็เลยพัฒนาแล้วก็พยายามจะลงทะเบียนนะครับเก็บข้อมูลการเสียชีวิตในเด็กแล้วก็นำไปสู่การวางมาตรการในการป้องกันก็คือเรื่องของเฟนส์ก็คือรั้วป้องกันไม่ให้เด็กเนี่ยเดินไปสู่สระว่ายน้ำในบ้านได้ And we also focus on building community skills
in CPR, so if there is an emergency in the home, the community has the skills to attempt rescue and resuscitation. แล้วในขณะเดียวกันเขาก็ลงไปในระดับชุมชนนะครับสอนให้คนในชุมชนเนี่ย CPR เนาะก็คือการกู้ชีพนั่นเองครับสอนปั๊มหัวใจให้คนในชุมชนเพื่อที่ว่าสมมติว่าเด็กบ้านไหนเนี่ยเกิดการจมน้ำขึ้นเนี่ยคนในชุมชนจะได้มาช่วยกันช่วยชีวิตเด็กไว้ได้ครับ Keep Watch is the name of our program. It's somewhat like Rescue Book or Merit Maker. ครับเขาบอกว่าของเขาเนี่ยบ้านเราเรียกผู้ก่อการดีใช่ไหมครับของเขาก็เรียกว่า Keep Watch ก็คือช่วยกันดูแลกันนะช่วยกันดู In terms of swimming and water safety education in Australia, we are actually very disappointed with how well our children are able to swim and perform basic life-saving techniques. ครับเขาบอกว่าในระดับของโรงเรียนเองเขารู้สึกเขาก็ยังไม่ค่อยเป็นที่พอใจในเรื่องของการที่จัดโปรแกรมในโรงเรียนเพื่อสอนให้เด็กเนี่ยมีทักษะในการรู้จักการลงน้ำเนี่ย6อย่างนะครับ Australians like to think that we're a nation of swimmers, but in fact 50% of our school-aged children are unable to swim 20 or 30 meters. ครับซึ่งจากข้อมูลในการศึกษาเนี่ยเขาพบว่าคือประเทศเขาอยู่กับน้ำมันควรจะทำให้เด็กในประเทศเขาเนี่ยสามารถว่ายน้ำได้ดีแต่ปรากฏว่าข้อมูลในความเป็นจริงก็พบว่ามากกว่า 50% ของเด็กในระดับประถมนะครับที่จบจากป .6 เนาะง่ายๆก็คือจบจากป .6 มาแล้วเนี่ยปรากฏว่าว่ายน้ำ50 เมตรไม่ถึงเลย So whilst I think that Thailand is working very hard to develop a swimming and water safety culture, even nations like Australia continue to struggle with strategies on how to make sure that parents recognise the importance of swimming and water safety education for their children. เขาก็เลยท้าทายว่าเนี่ยขนาดประเทศออสเตรเลียซึ่งเป็นประเทศที่เขาพยายามทำระบบมาขนาดนี้แล้วเนี่ยเรื่องของการฝึกเด็กให้สามารถว่ายน้ำหรือเอาตัวรอดจากการจมน้ำในโรงเรียนเนี่ยมันยังไม่สำเร็จเลยเขาก็บอกว่าเขาอยากเห็นประเทศไทยซึ่งวันนี้มันมีพลังมากอย่างที่เห็นในวันนี้นะครับเขาอยากเห็นว่าเราจะสามารถทำอย่างไรจะกระตุ้นให้พ่อแม่เขาเห็นความสำคัญของการเรียนเอาให้เด็กเนี่ยได้เรียนรู้เรื่องของการว่ายน้ำการเอาตัวรอดจากการจมน้ำได้อย่างไรต่อไปครับเป็นความตั้งใจที่เขาหวังว่าประเทศไทยจะลองทำดูนะครับ In Australia at least, sometimes our swimming industry focuses too much on the techniques of perfect freestyle and not enough on the important skills of floating, of life-saving swimming and basic rescue. ซึ่งในขณะเดียวกันเนี่ยของเขาเนี่ยเขาบอกว่าเป็น swimming organization ก็คือองค์กรที่เขาดูแลเรื่องของการว่ายน้ำอาจจะเกี่ยวกับการกีฬานะครับเขาบอกว่าเขาก็สนใจกันแต่ว่าจะว่ายท่าฟรีสไตล์ยังไงให้มันเพอร์เฟกต์ให้มันสวยมากกว่าที่จะมาสนใจว่าเด็กจะลอยตัวได้ไหมเด็กจะรู้จักไปเวลาเจอคนจมน้ำจะลงว่ายน้ำไปช่วยเขาอย่างไรหรือว่าการเอาตัวรอดจากการจมน้ำด้วยวิธีอื่นๆทักษะในการเอาตัวรอดจากการจมน้ำเนี่ยถูกสนใจน้อยกว่าการว่ายน้ำให้ท่าสวยหรือว่าว่ายน้ำให้เก่งนะครับในประเทศเขา And I know that Mr. Adisak and the Thai Life Saving Society have been working on different life-saving techniques across Thailand for many years. เขาก็บอกว่าเขาก็รู้นะว่าในประเทศไทยเนี่ยทางคุณอดิศักดิ์นะครับแล้วก็ทางลุงจิ๋วเนี่ยครับผมว่าคุณสุชาดาเนี่ยก็พยายามพัฒนาเรื่องของหลักสูตรแล้วก็ผลักดันเรื่องของการสอนทักษะเอาตัวรอดจากการจมน้ำให้ดียิ่งขึ้นครับ Of course, there are many other areas of drowning prevention in Australia that you might be interested, but time only allows me to focus on these two. เขาบอกว่าจริงๆเนี่ยมันยังมีประเด็นแล้วก็มิติอื่นๆในเรื่องของการจมน้ำในออสเตรเลียนะครับที่เขาไม่ได้พูดในวันนี้เนื่องจากว่าเวลาก็จำ